ตกลงรถเขาเป็นอะไรวะ นี่น้าหมาย ฮะ รถเนี่ยยางไม่ได้แตกนะ ฮะ ฉันว่าต้องมีใครสักคนเนี่ย แอบปล่อยลมแน่แน่ ปล่อยลมยาง ปล่อยลมยาง มันจะเป็นไปได้ยังไง ใครเขาจะไปปล่อยลมยางรถเขาฮะมันต้องยางแตก ปล่อยลม ยางแตก ปล่อยลม ยางแตกเห็นเนี่ย ปล่อยลม ยางแตก ปล่อยลม เขาบอกยางแตก ปล่อยลม ยางแตกเว้ย ปล่อยลม ยางมันแตก ปล่อยลม ยางแตก ปล่อยลม ยางแตกแตกพอ พอแล้วครับไม่เป็นไรหรอกครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆเลยทำให้ทุกคนเดือดร้อนกันไปหมดเลยครับ ไม่เป็นไรหรอกจ้า จะได้รู้จักกันไว้ ครับ ไอ้เอฟเอ็งจะไปไหนรีบไปเลยมันท น้าหมาย ำอะไรกันปล่อยลมเฮ้ยยางแตกเว้ย